สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง TJ Channel จะพาถักผ้าคลุมผมสวยๆนะคะแบบนี้ค่ะถ้าใครอยากรู้ว่าถักยังไงเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะอุปกรณ์ไหมคอตตอนซัมเมอร์เส้นขนาด20และเข็มโครเชต์เบอร์2/0ค่ะทำไหมพรมเป็นห่วงคลายเลข0ใช้เข็มโครเชต์ควักไหมพรมดึงผ่านดึงตึงๆให้เป็นปมค่ะถักโซ่7ห่วงโซ่แทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงที่1นะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะจะได้วงกลมที่มีรูตรงกลางแบบนี้นะคะถักโซ่3ห่วงโซ่ค่ะพันหัวเข็มแทงเข็มลงในตรงกลางวงกลมควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบค่ะใช้หัวนิ้วมือแล้วนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมตรงนี้ไว้นะคะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มจะมีห่วงตรงที่เราเอาหัวนิ้วมือดึงไว้ตรงนี้ค่ะแทงเข็มลงไปในห่วงตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็มเราก็จะได้1ดอกนะคะถักโซ่3ค่ะต่อไปถักดอกที่2ค่ะถักเหมือนดอกแรกเลยนะคะพันหัวเข็มแทงลงไปตรงกลางควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบค่ะถักโซ่3ค่ะถักดอกที่3ลงไปในตรงกลางช่องเดิมนะคะทำเหมือนดอกที่1และดอกที่2ค่ะถักโซ่3ถักดอกที่4ลงไปในช่องตรงกลางช่องเดิมนะคะแถวที่1เสร็จแล้วค่ะต่อไปขึ้นแถวที่2นะคะพลิกกลับชิ้นงานแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านแล้วดึงปิดค่ะ
ดึงไหมพรมขึ้นนะคะแล้วพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่าน4 รอบค่ะถักเหมือนเดิมนะคะใช้หัวนิ้วมือกับนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้พันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มแทงเข็มลงไปในห่วงที่เราจับไว้ควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2 ห่วงบนเข็มแล้วถักโซ่3ค่ะเราได้ดอกที่1แล้วต่อไปดอกที่2พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่าน5 รอบค่ะถักเหมือนเดิมนะคะใช้หัวนิ้วมือแล้วนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้พันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มต่อด้วยถักโซ่2ค่ะถัก F 1 หลักลงในช่องตรงนี้นะคะต่อด้วยถักโซ่2ค่ะถัก F 1 หลักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่2พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่าน5 รอบค่ะถักเหมือนเดิมนะคะใช้หัวนิ้วมือและนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้พันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มแทงเข็มลงไปในห่วงที่เราเอาหัวนิ้วมือจับไว้ควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2 ห่วงบนเข็มถักโซ่3ค่ะพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่าน5 รอบถักเหมือนเดิมเลยค่ะแถวที่2เสร็จแล้วนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปขึ้นแถวที่3พลิกกลับชิ้นงานแทงเข็มลงไปในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะดึงไหมพรมขึ้นพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงกลางช่องเดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่าน4 รอบค่ะถักเหมือนเดิมเลยนะคะใช้หัวนิ้วมือและนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้พันหัวเข็มดึงผ่านห่วงทั้งหมดบนเข็มถักโซ่3ค่ะพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงกลางช่องเดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่าน5 รอบแล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ
ถักโซ่สอง ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่สอง ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ถักโซ่สอง ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่สอง ต่อด้วยถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ถักโซ่สอง พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบค่ะ ตรงริมทั้งสองด้านของผ้าคลุมผมเราจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิม ควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบค่ะ แถวที่3เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นแถวที่4พลิกกลับชิ้นงาน ริมผ้าคลุมผมจะถักเหมือนเดิมนะคะด้านริมสองข้างของผ้าคลุมผมเนี่ยเราจะถักเหมือนเดิมไปตลอดเลยนะคะ แถวที่4เราจะถักเหมือนแถวที่3นะคะ เดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะ
ถักริมเหมือนเดิมค่ะแถวที่4ถักเสร็จแล้วนะคะขึ้นแถวที่5ค่ะพลิกกลับชิ้นงานถักริมเหมือนเดิมค่ะแถวที่5นี้เราจะเริ่มขึ้นลายนะคะถักโซ่2ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะถักลายลงไปในช่องตรงนี้นะคะพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้ค่ะควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะถักลายเสร็จแล้วถักตารางเหมือนเดิมต่อเลยนะคะถักลายลงไปในช่องตรงนี้ค่ะพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้ควักไหมพรมดึงผ่าน5รอบนะคะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่2ต่อด้วยถักริมเหมือนเดิมนะคะ
แถวที่5เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่6ค่ะ พลิกกลับชิ้นงาน ถักริมเหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่2ค่ะ ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ถักโซ่2 ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่2 ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักลายลงในช่องถัดไปนะคะ ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่2หลักสลับกับ F 1หลักเป็นตารางไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้3ช่องนะคะ ช่องต่อไปถักลายค่ะ ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ถักโซ่2ค่ะ ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่2 ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ถักโซ่2 ต่อด้วยถักริมเหมือนเดิมค่ะแถวที่6เสร็จแล้วนะคะ เราจะถักให้ลายเป็นตารางต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ลายขึ้นไปเป็นตารางขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ขึ้นแถวที่7นะคะพลิกกลับชิ้นงาน ถักริมเหมือนเดิมค่ะ
ถักโซ่2ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่2สลับกับถัก F ต่อไปอีก4ช่องค่ะจะถักลายลงไปในช่องนี้นะคะต่อด้วยถัก F ลงไปในช่องนี้ค่ะถักโซ่2ถัก F ลงไปในช่องนี้ค่ะถักลายลงไปในช่องนี้นะคะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะต่อด้วยถักโซ่2สลับกับถัก F ไปจนกระทั่งถึงริมนะคะต่อด้วยถักริมเหมือนเดิมค่ะแถวที่7เสร็จแล้วนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะขึ้นแถวที่8นะคะพลิกกลับชิ้นงานถักริมเหมือนเดิมนะคะต่อด้วยถักโซ่2สลับกับถัก F ไปเรื่อยๆให้ได้7ช่องค่ะถักลายลงไปในช่องตรงนี้นะคะถ
ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะ ต่อด้วยถักโซ่2สลับกับถัก F ไปเรื่อยๆจนถึงริมเลยนะคะถักริมเหมือนเดิมค่ะแถวที่8เสร็จแล้วค่ะขึ้นแถวที่9นะคะแถวนี้เราจะขึ้นลายค่ะพลิกกลับชิ้นงานถักริมเหมือนเดิมค่ะถักโซ่2ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะเราจะถักลายลงไปในช่องตรงนี้นะคะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะต่อด้วยถักโซ่2สลับกับถัก F ไปให้ได้5ช่องนะคะถักลายลงไปในช่องตรงนี้ค่ะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะถักโซ่2ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะถักลายลงไปในช่องตรงนี้นะคะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะต่อด้วยถักโซ่2สลับกับถัก F ไปให้ได้5ช่องนะคะถักลายลงไปในช่องตรงนี้ค่ะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ค่ะถักโซ่2ต่อด้วยถักริมเหมือนเดิมนะคะ
แถวที่9เสร็จแล้วนะคะเราจะถักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะให้ลายเป็นเส้นตารางไปแบบนี้ค่ะถักให้ได้ทั้งหมด20แถวนะคะลายที่ถักจะออกมาเป็นตารางแบบนี้นะคะขึ้นแถวต่อไปค่ะแถวนี้เราจะถัก F ตลอดแถวเลยนะคะเดี๋ยวดูตามกันไปเลยค่ะถักโซ่3ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้3หลักนะคะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้1หลักค่ะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้2หลักนะคะถัก F ลงไปในช่องตรงนี้1หลักค่ะถักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดแถวนะคะถักไปเรื่อยๆให้สุดแถวเลยนะคะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งสุดแถวแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักโซ่70ห่วงโซ่ค่ะเมื่อเราถักมาจนกระทั่งได้ครบ70ห่วงโซ่แล้วต่อไปเราก็จะถักตรงปลายโซ่นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ที่4นับจากข้างบนนะคะ
วักไหมพรมดึงผ่านทำแบบนี้3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่3พันหัวเข็มแทงลงไปที่ช่องเดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่าน3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่3ค่ะพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่าน3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่4ค่ะแทงเข็มลงไปในช่องเดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะจะได้ลายออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงถัดไปนะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะแทงเข็มลงไปในห่วงโซ่ห่วงถัดไปควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดทำแบบนี้ทุกห่วงโซ่เลยนะคะถักไปเรื่อยๆจนสุดสายโซ่เลยค่ะเมื่อถักมาจนกระทั่งสุดสายโซ่แล้วให้ถักเหมือนเดิมนะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดไปจนกระทั่งสุดแถวเลยค่ะเมื่อถักมาสุดแถวแล้วถักโซ่70ห่วงโซ่ค่ะเมื่อถักครบ70ห่วงโซ่เราจะถักเหมือนสายอีกด้านหนึ่งที่เราถักมาก่อนหน้านี้นะคะถักตรงปลายสายเป็นลายแบบนี้ค่ะพันหัวเข็มแทงลงไปในห่วงโซ่ห่วงที่4นับจากข้างบนนะคะควักไหมพรมดึงผ่าน3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่3พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่าน3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่3พันหัวเข็มแทงลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่าน3 รอบค่ะพันหัวเข็มดึงผ่านทุกห่วงบนเข็มถักโซ่4ค่ะแทงเข็มลงไปในช่องเดิมควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดแทงเข็มลงไปในโซ่ช่องถัดไปควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกห่วงโซ่เลยนะคะถักไปจนกระทั่งสุดสายโซ่เลยค่ะ
อไปเราจะถักริมผ้าคลุมผม เดี๋ยวดูตามกันไปเลยนะคะ ดึงห่วงไหมพรมขึ้นให้มีความยาวประมาณ 1.5 เซน ใช้หัวนิ้วมือและนิ้วกลางจับเส้นไหมพรมไว้พันหัวเข็มควักไหมพรมดึงผ่านแทงหัวเข็มลงไปในช่องที่เราเอาหัวนิ้วมือแล้วก็นิ้วกลางจับไว้ตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านพันหัวเข็มดึงผ่าน2ห่วงบนเข็มปักโซ่1ค่ะดึงห่วงไหมพรมขึ้นให้มีความยาวประมาณ1เซนติเมตรพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่าน5 รอบค่ะถักโซ่1ดึงห่วงไหมพรมขึ้นให้มีความยาวประมาณ1เซนติเมตรพันหัวเข็มแทงลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่าน5 รอบค่ะแทงหัวเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะควักไหมพรมดึงผ่านและดึงปิดค่ะถักโซ่1ดึงห่วงไหมพรมให้มีความยาวประมาณ 1.5 เซนถักเหมือนสายอีกด้านหนึ่งที่เราถักมาก่อนหน้านี้ค่ะเราจะเว้นไว้1ช่องและแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้นะคะแทงเข็มลงไปในช่องตรงนี้ถัก x 1หลักค่ะริมผ้าคลุมผมถักเสร็จไปแล้ว1 ดอกนะคะเราจะถักแบบนี้รอบผ้าคลุมผมเลยค่ะ
เว้นไป1ช่องนะคะ เว้นช่องนี้ไว้ถัก x 1หลักลงช่องนี้ค่ะถักริมแบบนี้ไปจนกระทั่งรอบผ้าคลุมผมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดชิ้นงานค่ะ ผ้าคลุมผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บชายไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะผ้าคลุมผมผืนสวยของเรา ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TJ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ